ใครที่กำลังหากีตาร์ไฟฟ้านะครับเริ่มเล่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าปิกอัพที่ให้มารวมถึงฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับถือว่าทำได้โอเคนะครับด้วยราคาเพียง 3,000 นิดๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันก่อนเลยนะครับว่าเจ้าตัว SE-ST 202เนี่ยให้เสียงประมาณไหนนะครับ